หากพูดถึงหนังสือของการเป็น The Best Self ผมจะพูดถึงหนังสือ The Monk Who Sold His Ferrari ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาต่อจากพาร์ทที่แล้วในพาร์ทที่แล้วผมให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้พัฒนา internal factor หรือปัจจัยภายในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตวิญญาณหรือทัศนคติที่มีต่อสถานการณ์ในชีวิตในพาร์ทนี้เราจะมาเข้าสู่การลงมือทำครับเรามี private victory แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาสร้าง public victory กันและบทเรียนจากตำรานี้ครับจะเป็นคู่มือช่วยนำทางให้ทุกท่านไปเจอความปรารถนานั้นในเอพิโซดนี้เราจะมาเข้าสู่นิสัยของการเป็น the higher self ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทที่แล้วครับผมเชื่อว่าถ้า learner ได้ฟัง The Monk Who Sold His Ferrari จะเข้าใจกันดีว่าการที่เราจะเป็นคนที่เก่งที่สุดจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดบางทีมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมันเพียงแค่ต้องใช้ความสม่ำเสมอหากทุกท่านได้ลองดูวิธีการที่ผมพูดมาตั้งแต่ข้อแรกๆเลยทั้งหมดไม่ใช่เทคนิคครับทั้งหมดคือวิธีการอันเรียบง่ายที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนวันแล้ววันเล่าสิ่งเหล่านี้อาจจะบอกได้ว่ามันไม่มีเส้นชัยเลยครับก่อนหนึ่งผมจะเล่าเรื่องราวหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะครับเป็นหนังสือของคุณโรบินชามาผู้เขียนท่านนี้เราแทบไม่ต้องตั้งคำถามกับผลงานเขาเลยในหนังสือเล่มนี้ครับเรื่องราวก็คือมีทนายความคนหนึ่งเป็นคนทำงานขยันทำงานหนักประสบความสำเร็จในสังคมมีชื่อเสียงมีเงินทองแต่เขากลับรู้สึกว่ายิ่งเขาทำงานมากเท่าไหร่ยิ่งเขาคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในงานมากเท่าไหร่ความสุขกลับสวนทางครับเขายิ่งรู้สึกไม่มีความสุขจนถึงวันหนึ่งร่างกายรับไม่ไหวเลยต้องซุดลงไปนอนกับพื้นจนต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นครับชายคนนี้ครับที่มีชื่อว่าจูเลียนก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละเขาจะต้องไปหาความปรารถนาที่แท้จริงที่เขาต้องการชายคนนี้ก็เลยเดินทางไปที่ประเทศอินเดียครับเทือกเขาหิมาลายันชายคนนี้ได้เจอกับ The Sages of Savana ครับนักปราชญ์แห่งเซอร์วานาแล้วได้พบกับโยคีท่านหนึ่งชื่อว่าโยคีรามันท่านนี้ได้นำจูเลียนครับชายคนนี้ที่ครั้งหนึ่งคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในงานแล้วจะมีความสุขแต่เขาก็มารู้ว่าทั้งหมดคือภาพลวงตาเพราะความสุขที่แท้จริงในชีวิตไม่สามารถเริ่มต้นได้จากโลกภายนอกความสุขที่แท้จริงจะต้องมาจากภายในถ้าโลกภายในยังไม่ประสบความสำเร็จโลกภายนอกเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงนี่คือบทเรียนที่เขาได้รับครับและในพาร์ทที่แล้วผมได้เริ่มต้นไปแล้วว่าการที่จะเข้าสู่ higher self เข้าสู่แก่นความสุขมีอะไรบ้างในพาร์ทนี้ครับเราจะมาต่อกันที่ external factor มันจะเริ่มต้นที่การลงมือทำแล้วเวลาเราลงมือทำอะไรก็ตามย่อมมีผลลัพธ์เกิดขึ้นในโลกภายนอกตามกฎของนิวตัน laws เลยฉะนั้นครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาฝึกตัวเองสู่การเป็น the highest selfเป็นตัวตนที่ดีที่สุดผ่านหนังสือเล่มนี้กันมาดูกฎต่อจากพาร์ทที่แล้วครับเป็นกฎข้อที่10 failure always tests us and allow us to grow ความล้มเหลวจะเป็นครูที่ดีเสมอที่จะทดสอบเราและนั่นคือครูที่ยอดเยี่ยมที่จะทำให้เราเติบโตครับนี่คือกฎข้อที่1ครับในการสร้างนิสัยของการเป็น the higher self เป็นผู้ตื่นรู้อาจจะบอกได้ว่าเป็น enlightened guy นั่นเองในหนังสือ The Monk Who Sold His Ferrari ครับเขาได้บอกไว้ว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในชีวิตนี้ไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาอะไรก็ตามพึงระลึกไว้เสมอว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่ท่านจะต้องเจอแน่ๆแต่ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายความล้มเหลวจะเป็นครูที่ยอดเยี่ยมเสมอความล้มเหลวความโชคร้ายคือมหาวิทยาลัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตเพราะอะไรบางประสบการณ์ในชีวิตสอนอะไรเรามากกว่าประสบการณ์ในห้องเรียนนี่ครับบางครั้งการเรียนทฤษฎีก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าไร้ซึ่งประสบการณ์จริงสิ่งที่เรียนมาย่อมไม่สามารถเอาไปต่อยอดได้ฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะไปล้มเหลวให้มากขึ้นความล้มเหลวเหล่านั้นสอนเราได้มากกว่าความสำเร็จครับบทเรียนหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือบางครั้งครับความสำเร็จสอนอะไรเราไม่ได้เวลาเราประสบความสำเร็จครับสิ่งที่ตามมาแน่ๆก็คือความหยิ่งพยองลำพองใจเราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราทำมันถูกต้องนะแต่พอเป็นความล้มเหลวเท่านั้นแหละสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้จะถูกทำลายไปหมดเลยเราจะเริ่มรู้สึกตัวว่าความรู้ที่เรามีบางทีมันอาจจะล้าไปแล้วมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือข้อดีของความล้มเหลวครับซึ่งความสำเร็จบางครั้งก็ให้ไม่ได้เหมือนกันและแน่นอนครับ
หลังจากที่ทุกท่านฟังพอดแคสต์นี้จบหรือในตอนนี้บางท่านอาจกำลังเจอความล้มเหลวอยู่นั่นคือช่วงเวลาที่ดีนั่นคือช่วงเวลาที่ตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราจะถูกหล่อหลอมขึ้นมาอย่าได้กลัวครับไม่มีใครชอบความล้มเหลวแต่ไม่มีใครเติบโตจากการไม่ล้มเหลวไม่มีครับนี่คือประเด็นที่สำคัญสำหรับกฎข้อที่10ในพาร์ทนี้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่11ครับในข้อนี้ครับ self mastery is the DNA of life mastery คนที่เป็นนายของตัวเองย่อมเป็นนายของชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นมิติใดๆก็ตามในชีวิตของเราจะมีหลายมิติใช่ไหมครับการงานการเงินความสัมพันธ์หรือเรื่องราวประสบการณ์ในชีวิตแต่การที่เราจะเป็นนายชีวิตได้เราต้องเป็นนายตัวเองก่อนการที่เราจะเป็นผู้นำคนอื่นได้เราก็ต้องเป็นผู้นำตัวเองก่อนนี่คือประเด็นที่สำคัญสำหรับกฎข้อนี้ครับคุณโรบินชาม่าเขาได้บอกเอาไว้ว่าคนที่จะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วคนเหล่านี้ครับไม่ได้เริ่มต้นมาจากการที่อยากจะเป็นผู้นำคนอื่นแต่เขาเริ่มต้นมาจากการที่เขาเริ่มนำตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นผู้อื่นจึงจะตามเขานั่นเองฉะนั้นผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนี่เป็นเหตุผลครับทำไมการมีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นมันต้องเริ่มมาจากการเป็นอิทธิพลด้านบวกให้กับตัวเองก่อนหรือถ้าหากให้ผมอธิบายให้ง่ายกว่าเดิมเลยก็คือความสำเร็จของเราก็จะมี2ประเภทใช่ไหมครับ Public Victory กับ Private Victory คนส่วนใหญ่ล้วนแสวงหา Public Victory ครับเช่นอะไรชื่อเสียงเงินทองถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็ตัวเลขยอด Subscribe ตัวเลขยอดผู้ติดตามเป็นชื่อเสียงนั่นเองแต่นั่นเป็น Public Victory ครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่หากอยากได้ Public Victory เราต้องเรียนรู้ที่จะไปสร้าง private victory ก่อนเพราะถ้าไม่มี private victory มันจะเปรียบเสมือนตึกที่เสาไม่แข็งแรงครับหรือบางทีอาจจะเป็นตึกที่สวยงามมากเลยแต่ไม่มีเสาทุกท่านคิดว่าตึกนั้นจะอยู่ได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับอีกไม่นานพอเจอภัยพิบัติเล็กน้อยก็จะถล่มลงมานี่คือกฎที่สำคัญครับและผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นภาพสำหรับกฎข้อนี้ self mastery is the DNA of life mastery ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่12 you have the power of discipline ในกฎข้อนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ discipline ครับคำว่า discipline คืออะไร discipline ในภาษาไทยแปลง่ายๆก็คือวินัยระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตคำว่าวินัยมันจะเป็นคำที่ลึกซึ้งอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังคนที่มีวินัยคือคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอต่อให้ช่วงเวลานั้นเขาจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตามผมชอบประโยคนึงที่คุณอิลุชิปโชเก้นักวิ่งมาราธอนที่ต่ำกว่า2ชั่วโมงคนแรกของโลกเขาเคยได้บอกเอาไว้ในตอนที่เขากล่าวให้คนในห้องฟัง Discipline is free if you don't have discipline you are the slave of your life you are the slave of your mood that's the fact การมีวินัยคือสิ่งที่ฟรีหากท่านไม่มีวินัยท่านจะเป็นทาสของชีวิตนั่นคือความเป็นจริงผมชอบประโยคนึงที่เขาบอกก็คือ discipline is free วินัยคือสิ่งที่ฟรีครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยเราทุกคนสามารถมีวินัยในตัวเองได้และมันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทุกความสำเร็จมันเป็นของฟรีครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาเจ้าของฟรีนี้มาใช้หรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ใช้มันเท่ากับว่าเราเป็นคนไม่มีวินัยและเมื่อเราไม่มีวินัยมันเท่ากับว่าเราจะเป็นทาสของความขี้เกียจเราจะเป็นทาสของอารมณ์เราจะไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้เลยถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ discipline ครับนี่คือประเด็นสำคัญที่ว่าทำไมความสำเร็จจำเป็นต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต้องมีวินัยด้วยไม่ใช่ว่าจะอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำนี่แหละครับมันจะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลยถ้าเราไม่มีวินัยนั่นเองฉะนั้นครับ you have the power of discipline discipline is free เราทุกคนล้วนมีอำนาจในการสร้างวินัยให้กับชีวิตและสิ่งนี้เป็นของฟรีจงเอาสิ่งนี้มาใช้ครับมันมีค่ากว่าที่เราคิดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่13ผมจะพูดถึงเรื่องของ small victory ครับ small victory lead to larger victories ชัยชนะเล็กๆน้อยๆจะเป็นเชื้อเพลิงสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในข้อนี้ให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คืออย่าดูถูกความสำเร็จเล็กๆครับเช่นอะไรหากให้ผมนำบทเรียนจากหนังสือเล่มหนึ่งผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ Make Your Bed ครับเก็บที่นอนของท่านก่อนที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงโลกของพลเอกวิลเลียมแมคราเรนนะครับผมชอบหนังสือเล่มนี้มากประเด็นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือทุกๆเช้าเมื่อเราเก็บที่นอนนั่นแหละครับคือ small victory เราจะรู้สึกว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จไปก่อนแล้วและถ้าตอนเช้าของเราสามารถทำสิ่งที่มันยากกว่านั้นได้อีกเช่นไปออกกำลังกายนั่งสมาธิหรือแม้แต่ไปเดินอ่านหนังสือนี่ก็จะเป็น small victory และถ้าเราสามารถเริ่มต้นวันได้ด้วย small victory เดี๋ยววันนั้นมันจะมีความสำเร็จหรือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นครับอย่าดูถูกความสำเร็จ
เล็กๆน้อยๆมันเป็นการตอกย้ำจิตใต้สำนึกให้รับรู้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญเราจะไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตเด็ดขาดเพราะนั่นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ยิ่งใหญ่สำหรับความสำเร็จที่มันใหญ่กว่าเดิมและผมก็จำได้ว่าผมเคยทำหนังสือเล่มหนึ่งก็คือ The Compound Effect ความสำเร็จจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในช่วงข้ามคืนเลยความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการกระทำวันแล้ววันเล่าซึ่งช่วงเวลาที่เรากระทำเราจะแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่เมื่อมันมีชั่วโมงบินมากพอการเปลี่ยนแปลงมันจะทบทวีคูณขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับต้นไผ่ครับต้นไผ่การที่เราจะปลูกต้นไผ่ต้นหนึ่งในช่วงแรกๆเลยนะครับที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าเราดูแลเขาได้นานมากพอเขาจะโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยซึ่งการที่มันจะโตไปถึงจุดๆนั้นจะต้องใช้ความอดทนสูงมากแต่มันคุ้มค่าครับเมื่อต้นไผ่โตขึ้นมามันจะกลายเป็นต้นไม้ที่สง่างามจนกลายเป็นต้นไม้มงคลมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนั่นคือเรื่องราวจากต้นไผ่ครับนี่คือกฎข้อที่13ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่14 failing to plan is planning to fail คนที่ไม่วางแผนชีวิตก็เท่ากับว่าคนคนนั้นวางแผนที่จะล้มเหลวนั่นเองหากให้ผมแปลในอีกรูปแบบหนึ่งใครก็ตามที่ไร้ซึ่งความปรารถนาในชีวิตคนคนนั้นกำลังปรารถนาที่จะล้มเหลวนั่นเองการมีเป้าหมายเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้หากพูดถึงหนังสือตำราความสำเร็จทุกเล่มผมกล้าเดิมพันว่าจะมีอยู่สักข้อหนึ่งที่พูดถึงว่า be clear in your vision คุณจะต้องมีเป้าหมายคุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตทำไมการมีวิสัยทัศน์มันสำคัญเหลือเกินทุกเล่มมักจะพูดถึงคนที่ไม่มีเป้าหมายต่อให้กระทำในเรื่องอะไรก็ตามต่อให้จะขยันในเรื่องอะไรก็ตามเขาก็จะไม่มีทางไปถึงเส้นชัยเขาจะกลายเป็นเรือที่เดินทวนลมไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนหากคนคนนั้นไม่มีวิสัยทัศน์กับความปรารถนาทุกๆการกระทำทุกๆประสบการณ์ย่อมกลายเป็นลูปนรกที่คนคนนั้นอยากจะออกมาและเขาออกมาไม่ได้นั่นเองนี่คือเหตุผลครับทำไมเราถึงต้องมีเป้าหมายหากผมทำงานใดงานหนึ่งแล้วไม่มี why เลยไม่มีเป้าหมายเลยงานนั้นจะไม่สามารถเติมเต็มความสุขในแต่ละวันได้เลยครับในการทำงานครับโดยเฉพาะการทำธุรกิจมันจะไม่ใช่ทุกงานที่เราอยากจะทำมันจะไม่ใช่ทุกงานที่จะทำให้เราสนุกแต่ถ้าเรามีเป้าหมายเรารู้ว่างานนี้มันอาจจะไม่สนุกแต่ถ้าเราทำไปเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไกลๆนั่นน่ะมันจะมาใกล้เรามากขึ้นนะเราจะมีความหวังเราจะอยากทำครับนี่คือประเด็นที่สำคัญการมีเป้าหมายอาจจะจับต้องไม่ได้เพราะมันอยู่ในหัวแต่เจ้าสิ่งที่อยู่ภายในนี่แหละครับมันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายนอกด้วยฉะนั้นครับใครก็ตามที่ไม่วางแผนในชีวิตคนคนนั้นกำลังวางแผนที่จะล้มเหลวในการใช้ชีวิตอยู่โดยไม่รู้ตัวกฎข้อต่อไปครับกฎข้อที่15เราจะพูดถึงเรื่องของเวลาครับ time enlightened people are priority driver คนที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตจะเป็นคนที่จัดลำดับสิ่งที่ทำอยู่เสมอในข้อนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญครับการ prioritize เป็นสิ่งที่ต้องฝึกเพราะอะไรผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเวลาครับเขาบอกว่าคนที่บริหารเวลาจะเป็นคนที่มี productivity ค่อนข้างสูงหากเราสังเกตดูดีๆคนเหล่านั้นครับใน1วันกิจวัตรเขาจะไม่ได้เยอะครับกิจวัตรเขาจะมีพอดีในสิ่งที่เขาต้องการทำแล้วสิ่งที่เขาทำมักจะเป็นสิ่งที่สำคัญครับทุกท่านลองทำตามนี้ดูใน1วันลองจินตนาการดูว่ามีอะไรที่ท่านทำบ้างตั้งแต่ตื่นนอนเก็บที่นอนออกกำลังกายกินอาหารไปทำงานมีกิจวัตรอะไรบ้างที่มันสำคัญจริงๆแล้วมีกิจวัตรอะไรบ้างที่ท่านแค่รู้สึกว่ามันสำคัญกับมีกิจวัตรอะไรบ้างที่มันไม่สำคัญเลยลองถามกับตัวเองดูครับหากใน1วันเราจมอยู่กับกิจวัตรที่มันแทบไม่มีความสำคัญความสำเร็จในชีวิตก็จะยิ่งห่างไกลมากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งนั่นมันอันตรายมันจะกลายเป็นระเบิดเวลานั่นเองหากท่านอยากจะเป็น higher self ในชีวิตต้องรู้ว่าสิ่งที่ทำสำคัญหรือไม่ prioritize ครับเรียบง่ายแค่นั้นเองนี่เป็นกฎข้อที่15สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเวลาครับถ้าท่านไม่จัดลำดับความสำคัญนั่นเท่ากับว่าท่านกำลังใช้ทรัพยากรที่จำกัดมากที่สุดในโลกไปอย่างสูญเปล่าเวลานั่นเองเราเอาคืนมาไม่ได้ครับใช้อย่างทนุถนอมใช้อย่างรู้คุณค่า don't take it for granted อย่าใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองต่อไปจะเป็นกฎข้อที่16ครับเราจะมาพูดถึงการเป็น giver กับ leader ครับ when you work to improve the life of others you indirectly elevate your own life เมื่อท่านปรารถนาที่จะสร้างชีวิตผู้อื่นให้ดียิ่งขึ้นท่านกำลังยกระดับชีวิตของตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ
ผมอาจจะเอาเรื่องของ The Five Levels of Leadership มาเล่าให้ฟังคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกไว้ว่าผู้นำในโลกนี้จะมีอยู่หลักๆ5ระดับที่1ก็เป็นผู้นำที่อยู่ในตำแหน่งระดับที่2เริ่มเก่งคนและระดับที่3เริ่มเก่งงานเก่งคนระดับที่4เริ่มมีความเชี่ยวชาญสามารถสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ได้แต่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือผู้นำที่สร้างผู้นำครับความลึกซึ้งมันอยู่ตรงนี้ครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกว่าหากผู้นำคนนั้นสามารถสร้างคนที่เก่งสร้างคนที่ยอดเยี่ยมสร้างคนที่มีความเป็นผู้นำขึ้นมาได้อีกนั่นแหละครับคือผู้นำที่ดีที่สุดเท่าที่โลกได้สร้างมาฉะนั้นครับหากท่านอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอยากจะเป็น the highest self ท่านต้องเป็นอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นครับท่านจะต้องสร้างคนที่เก่งขึ้นมาอีกคนซึ่งการที่เราจะสร้างคนที่สำเร็จขึ้นมาอีกคนได้ท่านต้องเป็นคนนั้นก่อนท่านจะต้องเป็นคนที่สำเร็จก่อนนั่นเองและที่สำคัญก็คือผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามในวันที่เราจากโลกนี้ไปแล้วในงานศพของเราในงานไว้อาลัยแห่งนั้นท่านอยากให้ผู้คนพูดถึงท่านว่าอย่างไรผมเชื่อว่าจะมีอยู่หลายคนที่รู้สึกว่าเราอยากให้คนในที่อย่างนั้นไว้อาลัยเราว่าตัวเราได้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นขนาดไหนตัวเราได้พัฒนาชีวิตของคนรอบตัวและเป็นอิทธิพลด้านบวกให้กับคนอื่นขนาดไหนผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นความปรารถนาของใครหลายๆท่านเพราะทุกๆครั้งที่เราสร้างคนหรือสร้างความสำเร็จให้กับผู้อื่นตัวเราเองก็กำลังได้รับความสำเร็จหรือได้รับอิทธิพลด้านบวกนั้นกลับมาด้วยเพราะธรรมชาติของมนุษย์ล้วนแล้วเป็น giver ครับผู้ให้นั่นเองจงเป็น giver กฎข้อที่17ครับ Every dawn is a new day to the one who is enlightened ทุกๆวันคือโอกาสที่คนคนนั้นจะได้ตื่นรู้ครับในข้อนี้หากให้แปลในรูปแบบของผมก็คือทุกๆเช้าคือโอกาสที่ท่านจะได้พัฒนาตัวเองนั่นเองใน1วันพอจบไปก็เท่ากับว่าเราได้ทิ้งอดีตไปแล้วเมื่อเช้าวันใหม่ได้ขึ้นมาขอให้ท่านระลึกว่านั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้เป็นผู้ตื่นรู้ทุกๆเช้าคือโอกาสครับทุกๆวันที่ท่านได้ตื่นขึ้นมามันคือสิ่งที่ควรจะขอบคุณไม่ว่าท่านจะเคยทำอะไรผิดพลาดไว้ในอดีตมีอะไรที่เสียใจมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะเรากลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วแต่ทุกๆวันที่ท่านได้ตื่นขึ้นมานั่นคือโอกาสทุกๆเช้าคือโอกาสที่ยอดเยี่ยมเสมอในการที่จะทำให้ท่านเป็นผู้ตื่นรู้อย่าใช้เวลาในแต่ละวันโดยเปล่าประโยชน์จงใช้เวลาในแต่ละวันเป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองนั่นแหละครับคือประเด็นที่สำคัญของกฎข้อที่17ต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังทุกท่านครับเราจะพูดถึงเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันครับ the power of now embrace the present จงโอบรับปัจจุบันในข้อนี้ผมแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยทำไมการอยู่กับปัจจุบันถึงสำคัญก่อนอื่นผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนิทานเรื่องนั้นมีชื่อว่า Peter and the Magic Thread ครับมีความลึกซึ้งมากสำหรับนิทานเรื่องนี้ผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าปีเตอร์เป็นเด็กที่เกิดมามีโอกาสดีมากเลยอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่ในโรงเรียนที่ดีเพื่อนๆก็น่ารักแต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งปีเตอร์ไม่เคยพึงพอใจในชีวิตของตัวเองเลยตั้งแต่เด็กๆครับเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยเขารู้สึกอยากจะผ่านจากช่วงเวลานี้ไปบางทีเขาก็คิดถึงอดีตบางทีเขาก็คิดถึงอนาคตแต่ไม่มีสักครั้งเลยที่เด็กชายคนนี้จะรู้สึกว่าสนุกอยู่กับปัจจุบันจนแล้ววันหนึ่งครับปีเตอร์ก็เบื่อที่จะโรงเรียนเบื่ออยู่กับเพื่อนก็เลยหนีไปนอนใต้ต้นไม้พอปีเตอร์กำลังเคลิ้มหลับครับก็มีนางฟ้าคนหนึ่งเดินมาหาตะโกนเรียกชื่อไกลๆว่าปีเตอร์ก็ตกใจครับว่าใครเรียกปีเตอร์ก็หันไปเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับแต่งตัวราวกับนางฟ้าคนนั้นครับเดินมาบอกปีเตอร์ว่าปีเตอร์เจ้าเด็กน้อยเธอเป็นเด็กที่โชคดีมากเลยเรามีโอกาสได้เจอกันครั้งนี้ฉันขอมอบพรอะไรสักอย่างให้เธอจะรับไว้หรือเปล่าปีเตอร์ตาลุกวาวเลยครับเพราะปกติเป็นคนที่เบื่อชีวิตประจำวันอยู่แล้วปีเตอร์ก็ถามว่าคุณจะให้พรอะไรผมหรอนางฟ้าคนนั้นหยิบลูกบอลลูกหนึ่งซึ่งมีเชือกอยู่ติดอยู่ครับนางฟ้าคนนี้บอกว่าเธอไม่ค่อยพึงพอใจกับชีวิตตัวเองฉันเลยอยากจะให้พรข้อนี้กับเธอหากเธอรู้สึกเบื่อกับช่วงเวลาใดก็ตามในชีวิตขอให้เธอดึงเชือกของลูกบอลเส้นนี้แล้วช่วงเวลาที่เธอไม่อยากจะอยู่ก็จะถูกข้ามไปอย่างรวดเร็วมันคือการสคิปไทม์แมชชีนข้ามช่วงเวลานั่นเองปีเตอร์เห็นดังนั้นก็ตาลุกวาวครับเพราะรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อเหลือเกินปีเตอร์มีความฝันว่าอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ไวๆไม่อยากใช้ชีวิตในวัยเด็กแล้วปีเตอร์เห็นดังนั้นก็รับพรไว้โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองเลยครับทีนี้นางฟ้าก็ให้ลูกบอลแล้วก็หายตัวไปเลยทีนี้ปีเตอร์ก็นั่งมองลูกบอลเลยครับตาลุกวาวปีเตอร์ก็คิดในใจว่าหากช่วงเวลาใดที่เขารู้สึกเบื่อเขาจะดึงเจ้าเชือกเส้นนี้แล้วก็จะสคิปช่วงเวลาไปเลยทีนี้ครับ
ปีเตอร์ก็ได้กลับเข้าไปใช้ชีวิตปกติหลังจากนั้นปีเตอร์ก็ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆกับครอบครัวมีหลายครั้งมากที่ปีเตอร์รู้สึกเบื่อครับมีอยู่ช่วงหนึ่งปีเตอร์นั่งกินข้าวกับครอบครัวอยู่เขารู้สึกว่าเบื่อมากเลยไม่มีอะไรทำเลยปีเตอร์ก็เลยหยิบลูกบอลขึ้นมาครับแล้วก็ดึงเชือกปีเตอร์รู้ตัวอีกทีก็สคิปข้ามช่วงเวลาไปอยู่โรงเรียนแล้วปีเตอร์เห็นดังนั้นก็ดีใจครับนี่มันจะต้องเป็นพรที่วิเศษที่สุดในชีวิตแน่เลยเขารู้สึกซาบซึ้งกับชีวิตมากเขาเริ่มรู้สึกสนุกพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆปีเตอร์เล่นกับเพื่อนอยู่ก็รู้สึกว่าเบื่อดึงเชือกครับแล้วก็ข้ามช่วงเวลาไปเลยทีนี้ปีเตอร์ก็ดึงเชือกนั้นไปเรื่อยๆครับจนรู้ตัวอีกทีข้ามมาสู่วัยผู้ใหญ่แล้วปีเตอร์เริ่มเข้าสู่วัยทำงานปีเตอร์ก็รู้สึกว่ามันต้องดีแน่ๆเลยชีวิตการทำงานแต่ประเด็นครับพอปีเตอร์เริ่มทำงานจริงๆรู้สึกว่าชีวิตการทำงานมันก็ไม่สนุกฮะน่าเบื่อแต่ไม่เป็นไรเรามีลูกบอลลูกนี้อยู่ปีเตอร์ก็ดึงเชือกครับว้าไปอีกทีรู้ตัวอีกทีครับปีเตอร์ก็มีครอบครัวมีลูกมีภรรยาแล้วปีเตอร์ก็คิดว่าตัวเองจะมีความสุขครับแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้เขารู้สึกว่าชีวิตครอบครัวทำไมมันน่าเบื่อจังชีวิตครอบครัวมันน่าเบื่อกว่าที่เขาคิดฮะเขาก็ดึงเชือกต่อครับดึงเชือกไปดึงเชือกมาปีเตอร์เข้าสู่วัยชราแล้วครับทีนี้ปีเตอร์เริ่มเห็นลูกๆโตขึ้นแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านภรรยาของเขาก็เริ่มแก่ตัวลงปีเตอร์เริ่มรู้สึกแบบแปลกปีเตอร์รู้สึกแบบนี้ครับเราเข้าสู่วัยชราแล้วนะแต่ทำไมเรายังรู้สึกว่าเราไม่ได้โอบรับหรือยังไม่ได้เจอประสบการณ์ดีๆในชีวิตเลยปีเตอร์เริ่มมาสำนึกได้ครับว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เขาดึงเชือกของลูกบอลเส้นนี้มันทำให้เขาไม่ได้พบเจอกับประสบการณ์ในปัจจุบันจริงๆเลยมันทำให้เขาหวนระลึกถึงอดีตหรืออนาคตแทบจะตลอดเวลาเขาเริ่มมาสำนึกได้ครับปีเตอร์เลยกลับมาคิดว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าลูกบอลลูกนี้มันไม่ใช่พรมันคือคำสาปนี่หว่าปีเตอร์หันไปมองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับก็ดึงเชือกมาซะขนาดนี้ปีเตอร์ปลงครับปีเตอร์เริ่มรู้แล้วว่าแท้จริงแล้วช่วงเวลาแห่งปัจจุบันไม่ว่าจะเบื่อไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่แย่เขาควรจะโอบรับมันสิไม่ใช่หนีมันปีเตอร์ก็เลยเริ่มรู้สึกเสียใจก็เลยกลับไปนอนที่ต้นไม้ที่เขาเคยได้นอนในตอนเด็กๆสักพักก็มีผู้หญิงคนนึงปรากฏตัวขึ้นมานางฟ้าคนเดิมครับนางฟ้าคนนั้นก็บอกว่าปีเตอร์เธอได้ลูกบอลนี้ไปเธอได้พรอันวิเศษไปทำไมเธอดูไม่ค่อยมีความสุขเลยปีเตอร์ก็สารภาพเลยว่านางฟ้าครับลูกบอลที่คุณให้มามันทำให้ผมไม่ได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาในปัจจุบันเลยนี่มันไม่ใช่พรอันประเสริฐนี่มันคือคำสาปชัดๆเลยครับนางฟ้าได้ยินดังนั้นก็บอกว่าเห็นไหมปีเตอร์นี่แหละคือผลของการไม่อยู่กับปัจจุบันในช่วงชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามทุกอย่างล้วนเป็นของขวัญในตัวมันเองไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือแย่นั่นคือสิ่งที่เธอควรจะดื่มด่ำไม่ใช่เอาแต่หลีกหนีไม่ใช่เอาแต่คิดถึงอดีตและอนาคตเพราะเธอกำลังไม่เห็นคุณค่าของปัจจุบันเธอเลยต้องมาเจอประสบการณ์แบบนี้ไม่เป็นไรเธอยังขอพรได้อีกข้อหนึ่งเธออยากจะย้อนกลับไปในวัยเด็กหรือเปล่าปีเตอร์ไม่คิดเลยครับปีเตอร์ขอย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยทีนี้นางฟ้าก็เสกให้ตามดลบันดาลใจปีเตอร์รู้ตัวอีกทีก็ตื่นมาที่เดิมครับในใต้ต้นไม้ที่เขานอนอยู่ผมเองก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องฝันแต่ที่แน่ๆก็คือปีเตอร์รู้แล้วว่าการดื่มด่ำอยู่กับปัจจุบันสำคัญขนาดไหนนี่เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งมากเพราะว่าเขาได้เขียนไว้ในบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้ท่านมีความสุขเท่านั้นเลยเรียบง่ายเท่านั้นทุกๆประสบการณ์ในชีวิตทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในตัวมันเองตอนเด็กๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าอยากจะสคิปช่วงเวลาที่เบื่ออยากจะสคิปมาเป็นผู้ใหญ่เลยแต่ผมคิดว่าเราโชคดีแล้วครับที่เราสคิปช่วงเวลาในชีวิตไม่ได้เพราะถ้าเราทำได้เราอาจจะเจอสถานการณ์แบบปีเตอร์ก็ได้ครับนี่ก็เป็นบทเรียนของ The Power of Now จงดื่มด่ำอยู่กับปัจจุบันนั่นเองทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The Monk Who Sold His Ferrari นะครับหากทุกท่านอยากเรียนรู้แบบเฟรมเวิร์กนะครับจริงๆคุณโรบินชาม่าเขาจะเขียนเป็นฟอร์มูลาเป็นสูตรว่าในแต่ละบทในแต่ละตำราจะมีสูตรอะไรบ้างเขาจะเรียงเป็นข้อๆเดี๋ยวผมจะเอาไปทำไว้ใน Premium Content นะครับเพราะจะมีความลึกอยู่พอสมควรแต่ถ้าหากใครก็ตามที่อยากจะเป็น The Highest Self หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ดีครับเพราะสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ Simplify ครับทำทุกอย่างให้เรียบง่ายนั่นคือหัวใจของความสำเร็จและความสุขอันยั่งยืนในชีวิตนั่นเองและถ้าทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ครับก็เป็นเกียรติและยินดีมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้โดยตรงนะครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเ
เป็นอิสระนั่นเองและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ